สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องต่างโลกอีกแล้วแต่ไม่ต้องกลัวซ้ำซากนะเรื่องนี้ตัวเอกได้ฝ่าฟันอุปสรรคจนกลับมาที่โลกเดิมได้แล้วครับกับอิเซไคโอจิซังเรื่องย่อนะครับทาคาฟูมิตัวเอกของเรื่องที่กำลังเหม่อลอยเดินข้ามถนนไม่ได้สนใจรถบรรทุกที่กำลังวิ่งมาทางเขาแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาเดินไปเยี่ยมน้าของเขาที่ฟื้นจากสภาพโคม่าหลังจากนอนโรงพยาบาลมา17ปีเพราะว่าโดนรถบรรทุกชนพอเจอหน้ากันคำแรกที่น้าพูดมาก็คือイレルラーズグランバハマルトナガルトエバーリレックスและน้าบอกว่าเพิ่งกลับมาจากต่างโลกทาคาฟูมิพอได้ยินกันเขาก็คิดแล้วโอ้ยน้าผมเพี้ยนไปแล้วจนกระทั่งน้าใช้เวทโชว์ให้ดูทำให้เขาอยากจะฟังเรื่องราวแฟนตาซีต่างโลกที่เขาใฝ่ฝันการต่อสู้การผจญภัยความรักมิตรภาพและตัดสินใจให้น้ามาอยู่ด้วยกันใช้เวทมนต์ของน้าทำวิดีโอลง YouTube ที่คนดูคิดว่าตัดต่อมาแหละเรื่องราวการปรับตัวให้เข้ากับโลกปัจจุบันผสมกับการผจญภัยในต่างโลกจะเป็นยังไงไปติดตามกันต่อเอาเองได้เลยนะครับในอิเซไคโอจิซังเรื่องนี้มีซอสมาจากมังงะมีอยู่ภาคเดียวมีทั้งหมด13 ตอนต่อมานะครับสิ่งที่ผมชอบข้อแรกนะครับเรื่องนี้มันล้อเลียนแบบรั่วๆหลายอย่างเลยครับอย่างพวกต่างโลกแฟนตาซีเนี่ยเพราะว่าน้าแกก็เล่นพวกเกม RPG ในโลกแฟนตาซีพวกนี้อยู่แล้วหรือพวกเกมเก่าๆที่น้าแกเนี่ยรู้ทุกอย่างข้อต่อมานะครับไม่เหมือนต่างโลกเรื่องอื่นที่จะโฟกัสไปที่การผจญภัยของพระเอกตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบเรื่องนี้เริ่มหลังการผจญภัยจบไปแล้วเป็นการเล่าการผจญภัยในส่วนที่น่าสนใจตัดส่วนที่ไม่จำเป็นต่อการตบมุกอย่างการเดินทางออกไปเหลือแต่โมเมนต์ปั่นๆหรือว่าโมเมนต์หวานๆที่สำคัญก็พอข้อถัดมานะครับสาวๆในเรื่องแต่ละคนมีดีไซน์ที่น่ารักแล้วก็มีคาแรคเตอร์ที่งานดีเลยครับฝั่งญี่ปุ่นมีน้องซูมิกะเพื่อนของทาคาฟูมิสายเพื่อนสมัยเด็กหรือว่าน้าคนนี้สายคูลฝั่งต่างโลกมีสาวเอลฟ์ที่คอยตามรังควานน้าสายซุนเดเระหรือมาเบิลสาวผู้ครอบครองดาบน้ำแข็งสายขี้เกียจหรืออลิเซียสาวที่อยู่ปาร์ตี้พูก้าสายฮิลต่อมานะครับสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ข้อแรกนะครับถ้าหวังเนื้อเรื่องการผจญภัยที่ซับซ้อนหรือตัวร้ายที่แยบยลเรื่องนี้ไม่มีนะครับเดินทางไปเรื่อยเลยกับ world setting ที่เรียกว่าจะไม่มีเลยก็ได้เป้าหมายนะคือจะกลับมาโลกเดิมเหตุการณ์ต่างๆมันจะไปเรื่อยๆแบบรันดอมข้อต่อมานะครับเรื่องราวของน้าในต่างโลกเนี่ยน้าเจอปัญหาแค่ช่วงแรกๆครับหลังจากนั้นเนี่ยน้าก็โหดเกินเบอร์ทันทีทำให้น้าไม่มีพัฒนาการทางด้านพลังอีกเลยในทางที่ใส่น้าแกก็ระวังตัวเกินไม่ไว้ใจใครจนจบเลยครับเสียดายสาวๆไม่ต้องหลายคนข้อต่อมานะครับเวทลบความทรงจำในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เนื้อเรื่องไม่เดินและทำให้ตัวละครไม่ยอมพัฒนาครับทำผิดพลาดซ้ำเดิมสรุปนะครับถ้าคุณหาเรื่องขำๆปั่นๆที่มีทั้งแฟนตาซีต่างโลกและเรื่องราวของโลกปัจจุบันด้วยเรื่องนี้ผมแนะนำเลยครับช่องทางการรับชมผมก็ใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอเหมือนเดิมสำหรับคนที่ดูเพลินจนจบไปแล้วสามารถไปติดตามเรื่องราวต่อได้ที่มังงะเล่ม7เลยครับตอนนี้มังงะมีอยู่ทั้งหมด11เล่มและสำหรับคนที่หาเรื่องคล้ายๆกันนะครับผมขอแนะนำโซโซโนะฟีเลนสำหรับเรื่องที่เล่าการเดินทางหลังจากการผจญภัยจบไปแล้วแต่ไม่ขำนะครับอันนี้ซีเรียสนิดนึงและเรื่องนี้ครับโอ้ชื่อยาวไม่อ่านแล้วกันนะสำหรับเรื่องที่ตัวเอกมีทุกคนในต่างโลกเป็นศัตรูเหมือนกับน้าในเรื่องนี้เลยแต่ถ้าคุณเห็นชื่อเรื่องแล้วหวังว่าจะเจอเนื้อเรื่องต่างโลกจัดเต็มเรื่องนี้ไม่มีคุณนะครับไปดูเรื่องอื่นเลยโอเคผมพูดทุกอย่างสำหรับเรื่องนี้ไปหมดแล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอแนะนำอันหน้านะครับผมบายครับ